เข้าใจกฎอิทัปปัจจยตากันบ้างไหมกฎอิทัปปัจจยตาท่องให้คล่อง4 บรรทัดเองนะอิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีนะอิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนะอิมัสสมิงสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังนิโรชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปทีนี้สิ่งนี้คืออะไรผมก็ไล่ตั้งแต่อวิชชามาเลยนี้เราลงมาจับกลางๆสายเพื่อให้เราได้เห็นภาพกันง่ายๆเช่นผัสสะหรือสัมผัสทุกคนมีตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มโนรับรู้ธรรมารมณ์นั้นอายตนะพระองค์บอกเป็นเหตุให้เกิดผัสสะขึ้นมาอะไรเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีถ้ามีอายตนะเนี่ยจะมีผัสสะตรวจได้ด้วยตนเองไหมตรวจได้นะถ้าตาบอดก็มองไม่เห็นนะหูหนวกก็ไม่ได้ยินนะอายตนะต้องสมบูรณ์นี่ก็เป็นกฎอิทัปปัจจตาอันหนึ่งนะเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเมื่ออายตนะมีหรือสลายตนะมีผัสสะจึงมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสลายตนะผัสสะจึงเกิดขึ้นนะถ้าอายตนะไม่มีผัสสะย่อมไม่มีจริงไหมเพราะการดับไปแห่งสลายตนะผัสสะจะดับไปไหมดับไปก็พูดได้อีกว่าสลายตนะเป็นเหตุให้เกิดขึ้นซึ่งผัสสะหรือผัสสะเป็นผลมาจากการมีอายตนะใช่ไหมต่อไปผัสสะซึ่งเป็นผลจากอายตนะเนี่ยมันจะไปเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งธรรมชาติอีกอันหนึ่งคือเวทนาพระเจ้าก็จะบอกเหมือนเดิมเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเนี่ยถ้าผัสสะมีเวทนาจะมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งผัสสะเวทนาจึงเกิดขึ้นถ้าผัสสะไม่มีเวทนาย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งผัสสะเวทนาจะดับไปคุณธรรมอย่างเนี้ยเป็นคุณธรรมพระโสดาบันนะพระโสดาบันจะรู้ว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับโสดาบันจะเข้าใจกฎอิทัปปัจจยตาจะเห็นธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งธรรมทั้งหลายและรู้ว่าธรรมทั้งหลายเกิดมาแต่เหตุอะไรเนี่ยจะเข้าใจทั้งสองด้านธรรมชาตินี้จะก่อให้เกิดอะไรหรือธรรมชาตินี้เกิดมาจากเหตุอะไรและธรรมชาติเหล่านี้ที่โสดาบันรู้ก็คือสิ่งที่เป็นตัวเราของเราคือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจนามธรรมด้วยทั้งรูปและนามหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวลาจะพูดรายละเอียดของรูปก็ไปขยายว่าตาหูจมูกลิ้นกายซึ่งมีอยู่ในรูปแล้วรวมนามธรรม4อย่างว่าใจแต่ถ้าจะพูดขยายความในส่วนนามธรรมก็จะพูดรูปอย่างเดียวแล้วขยายความนามธรรมออกไปเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเข้าใจไหมขันธ์5กับอายตนะ6ก็อันเดียวกันนะพูดขยายความกันคนละมุมแค่นั้นเองอันหนึ่งพูดขยายความในส่วนของรูปว่ารูปเนี่ยมีตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจนะใจนามธรรม4ตัวรวมเป็นอันเดียวว่าใจเวลาขยายความคำว่าใจก็จะพูดรูปไม่พูดตาหูจมูกลิ้นกายแล้วพูดว่ารูปแล้วขยายความนามธรรมเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างนี้
ให้เข้าใจว่าอันเดียวกัน กฎอิทัปปัจจยตาก็เป็นการอธิบายตัวขันธ์ห้านี่แหละอธิบายความเป็นตัวเรานี่แหละอธิบายไปถึงความตายเพราะพระเจ้าเนี่ยต้องการแก้ปัญหาความแก่ความเจ็บความตายนะเกิดแก่ตายพระเจ้าบอกถ้าธรรมชาติ3อย่างนี้ไม่มีอยู่ในโลกไม่มีความจำเป็นที่อรันตสัมมาสัมพุทธะจะต้องบังเกิดขึ้นในโลกธรรมชาติคือความเกิดความแก่และความตายคงมาแก้ปัญหาตรงนี้นี่ทำยังไงจะไม่ตายพระองค์ก็ต้องค่อยๆสาวไปว่าความตายมันมีจากเหตุอะไรและอะไรเป็นเหตุให้ความตายมีขึ้นมาได้นะและพอเอากฎอิทัปปัจจยตาต่อกันไปอีกว่าเมื่อผัสสะมีเวทนาย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งผัสสะเวทนาย่อมเกิดขึ้นเริ่มยาวขึ้นแล้วเห็นไหมเวทนาต่อไปอีกเพราะเวทนามีตัณหาย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งเวทนาตัณหาจึงเกิดขึ้นถ้าเวทนาไม่มีตัณหาย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งเวทนาตัณหาจึงดับไปเนี่ยเริ่มเรียงยาวขึ้นไปแล้วดังนั้นอิทัปปัจจยตาแต่ละอันแต่ละคู่ที่มาเรียงต่อกันไปเรื่อยๆทั้งหมดเนี่ยปฏิจจสมุปบาทไล่ไปจนถึงความตายว่าตายมีมาได้ยังไงนะพอตัณหามีนะอะไรจะมีมานะนะก่อนพบนะตัณหาแล้วเกิดอะไรขึ้นอุปาทานจะเกิดขึ้นพอเราอยากปุ๊บก็จะยึดเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีใช่ไหมเพราะการเกิดขึ้นแห่งตัณหาอุปาทานจะเกิดขึ้นถ้าตัณหาไม่มีอุปาทานจะไม่มีเพราะการดับไปแห่งตัณหาอุปาทานก็จะดับไปใช่ไหมพออุปาทานมีปุ๊บอะไรจะเกิดภพจะเกิดนะการเข้าไปตั้งอาศัยของจิตในอารมณ์นั้นๆจะเกิดขึ้นนะพอเราอยากปุ๊บเนี่ยการจับยึดจะมีเราอยากคิดเนี่ยแค่เราอยากคิดปุ๊บเนี่ยจิตจะเข้าไปจับยึดในความคิดปุ๊บนะมีอุปทานจับพอจับปุ๊บก็มีสิ่งนั้นนะมีสิ่งนั้นขึ้นมาก็เรียกว่าภพแล้วถ้าเจริญงอกงามไพบูรย์ในสิ่งนั้นคือจิตผูกกับอารมณ์นั้นไปเรียกว่าชาตินะนั้นมันติดกันนิดเดียวนะอยากเป็นการน้อมเข้าไปนติการน้อมไปหรือความอยากพออยากปุ๊บเนี่ยจับยึดพอจับยึดปุ๊บมีภพพอยึดถือต่อไปไม่ปล่อยเป็นชาติและจะจบด้วยชรามรณะแตกสลายนี่ให้เข้าใจกระบวนการทำงานของขันธ์ทั้งห้า การทำงานของวิญญาณกับขันธ์ใดขันธ์หนึ่งเนี่ยนะเมื่อเราสังเกตการทำงานของวิญญาณพระองค์บอกเธอจะเห็นว่าวิญญาณเนี่ยจะวนไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารนั่งสมาธิอยู่เมื่อกี้ตรวจได้ไหมได้นั่งรู้ลมอยู่นี่รู้รูปนั่งไปนั่งมาสักพักหลุดไปคิดนะหลุดไปนะไปสัญญาไปสังขารสัญญาคือไปสู่ความจำได้หมายรู้สังขารก็ไปคิดปรุงแต่งหลุดไปเวทนารู้สึกพอใจไม่พอใจบางทีพอคิดเรื่องที่ไม่น่าพอใจก็เกิดทุกขเวทนาขึ้นเราสามารถตรวจสอบได้ตัวเราเองว่าวิญญาณจะไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้นี่เป็นความรู้โสดาบันนะเนี่ยเป็นความรู้โสดาบัน เวลาเรานั่งสมาธิเราก็นั่งดูเนี่ยดูการเกิดการดับการเกิดการดับแต่นี้การเกิดดับจะเห็นยังไงว่ามันไปเกิดแล้วก็ดับมาไปโน่นไปนี่เพราะเรายึดถือจิตเป็นตัวเรามาตลอดการช้านานความเป็นเราจะ
เคลื่อนไปพร้อมกับการเคลื่อนเกิดดับของจิตจึงทำให้เราเนี่ยไม่เห็นการเกิดดับดังนั้นวิธีที่จะเห็นสัจจะความจริงพระเจ้าจึงบอกว่าสำรวมอินทรีย์เอาจิตหรือวิญญาณเนี่ยมาอยู่ที่กายที่เดียวเรียกว่าเป็นเสาเขื่อนเสาหลักกายคตาสติพระองค์เปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักของจิตเอาจิตกลับมาตั้งไว้ที่นี่สร้างความอยากฉันทะความพอใจทุกอย่างอยู่ตรงนี้อย่าไปไหนสักพักแป๊บมันไปเราไม่ได้อยากให้มันไปนะแต่มันไปเราก็จะเห็นว่าจิตนี้มันก็ทำงานของมันนะมันไม่ได้เชื่อเรานะมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยลงมองแค่นี้ไปมาเราก็ตั้งความอยากอยู่ตรงนี้นี่พระองค์จึงบัญญัติภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนยมนั่งสมาธิเดี๋ยวมันจะเกิดมันจะดับมันจะเกิดมันจะดับเกิดดับในที่นี้คือความรู้เกิดขึ้นมาความรู้ดับไปเปลี่ยนความรู้เรื่องใหม่ความรู้เรื่องใหม่ดับไปเปลี่ยนความรู้เรื่องใหม่นี่จิตเป็นอย่างนี้เป็นธาตุรู้องค์เรียกว่าเป็นผู้รู้แจ้งในอารมณ์ สิ่งเหล่านี้ฝรั่งมีไหมมีคนอินเดียมีไหมทุกชาติมีหมดใช่ไหมเรารู้เลยเมื่อเราฉลาดในวาระจิตของตนรู้ในความเป็นมนุษย์ในความเป็นอัตตาตัวตนรู้จักหมดคนจะนับถือลัทธิอะไรของจื้อฮินดูซิกเซนอะไรเหมือนกันไหมเหมือนกันหมดนะจะมีผัสสะมีเวทนามีตัณหาความอยากมีการเข้าไปจับยึดในอารมณ์มีความเพลิดเพลินในอารมณ์คือชาติและอารมณ์นั้นก็จะมีความดับไปเป็นธรรมดาอย่างนี้เนี่ยการคุยเรื่องนี้โยมสามารถคุยได้กับทุกลัทธินะทุกความเชื่อของคำสอนในโลกเพราะเขาสามารถตรวจได้ด้วยตนเองว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ไล่เรียงไปผัสสะเกิดเวทนาละเมื่อกี้เราเห็นละเกิดตัณหาความอยากเกิดอุปทานความยึดนะเมื่อมีความยึดก็เรียกว่านั่นน่ะภพเกิดแล้วที่ตั้งอาศัยของจิตในอารมณ์นั้นเกิดแล้วและเมื่อมีภพจะมีชาติชาติคืออะไรเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นโยมคิดเรื่องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1โยมก็เพลินไปเดี๋ยวจะไปซื้อโน่นซื้อนี่ทำโน่นทำนี่เพลินไปละเนี่ยนันทิความเพลินพระองค์บอกความเพลินใดความเพลินนั่นคืออุปทานเป็นภพเป็นชาตินะหรือเรียกว่าจิตมีสัญโยคะจิตกำลังผูกติดกับอารมณ์นั้นเพราะอำนาจของความเพลินเพลินพอใจนะคิดไปสักพักเบื่อแล้วดับไปคิดเรื่องใหม่หรือมีเสียงมากระทบหูก็ไปสนใจเรื่องใหม่อีกนะจิตจะเปลี่ยนอย่างนี้ตลอดเวลาเลยทุกคนเป็นอย่างนี้หมดพระเจ้าก็เป็นแล้วเวลาพระเจ้าจิตเคลื่อนไปมาฟุ้งไปมาอย่างนี้พระองค์ไม่ได้รำคาญพระองค์กำลังเรียนรู้ธรรมชาติตามความเป็นจริงพระองค์ก็บัญญัติเลยว่าอ๋อมันเปลี่ยนไปมาอ๋อจิตเกิดดับตลอดเวลาเกิดดับแล้วมันไปธรรมชาติไหนอ๋อไปการจำได้หมายรู้อ๋อไปคิดปรุงแต่งอ๋อไปเวทนาอ๋อเดี๋ยวกลับมารูปบัญญัติเลยว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้เห็นไหมนี่ม้าอาชาไนยนั่งเฝ้าดูจิตแล้วฉลาดเห็นบัญญัติออกมาปั๊บปั๊บปั๊บเห็นนะเหมือนกันหมด ขณะที่พระองค์สังเกตเห็นเนี่ยมันวนอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารบัญญัติอะไรได้อีกบัญญัติว่าจิตเนี่ยไม่เที่ยงเปลี่ยนตลอดเปลี่ยนเห็นไหมเวลาเรานั่งแล้วเรารำคาญทำไมจิตเปลี่ยนแต่พระเจ้ากลับบัญญัติออกมานะเป็นปัญญานี่ไงจิตเป็นอนิจจังเปลี่ยน พอดูการเปลี่ยนเรื่อยๆเวลาจิตเคยอยู่กับลม
แล้วหลุดไปคิดอดีตอย่างนี้สังเกตไหมอะไรหายไปอะไรมีขึ้นเคยรู้ลมหายใจไม่รู้ซะแล้วไปรู้ความจำได้ใหม่รู้สัญญาขันธ์รู้สัญญาขันธ์สักพักหนึ่ง 2-3 นาทีกลับมาที่ลมอะไรหายไปอะไรเกิดขึ้นความจำได้หมายรู้หายไปรู้ลมแทนขณะที่รู้ลมณวินาทีนั้นนะรู้สัญญาไหมไม่รู้ขณะที่รู้สัญญารู้ลมไหมไม่รู้ขณะที่รู้สัญญารู้สังขารรู้เวทนาไหมไม่รู้พระเจ้าบัญญัติอีกจิตรับรู้ได้ทีละธาตุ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 บัญญัติว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรย์ได้ตัดเริ่มใหม่อีกวิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรย์ได้ตัดใหม่อีกวิญญาณเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรย์ได้ตัดใหม่อีกวิญญาณเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้นี่เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์มีสังขารเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรย์ได้บัญญัติอีกว่าสี่ธาตุนี้เป็นวิญญาณทีติหมายถึงฐานที่ตั้งฐานที่ตั้งของวิญญาณมีสี่ธาตุนี้เห็นนะบัญญัติอีกว่าสี่ธาตุเนี้ยฐานที่ตั้งเนี่ยหมายถึงความเป็นภพนะคือการที่จิตหรือวิญญาณเข้าไปมีที่ตั้งอาศัยหรือมีการรับรู้ในสิ่งนั้นแหละจึงเรียกว่าภพหรือที่ตั้งอาศัยของวิญญาณซึ่งจะมีสี่ธาตุซึ่งก็คือตรวจได้ด้วยตนเองนะเห็นนะพระเจ้าบัญญัติออกมาเยอะเลยก็นั่งแบบเราเนี่ยเจริญอานาปานสติรู้ปั๊บอ๋อจิตทำงานยังไงนี่ นี่การประพฤติปฏิบัติธรรมทำอย่างนี้รู้จักกันทั้งห้าตัวเราของเราตามความเป็นจริงเรายึดถือว่ารูปนี้เป็นเราสุขทุกข์มาเวทนาก็เป็นเราจำได้หมายรู้ก็ฉันจำได้เธอจำได้ไหมฉันจำได้ความจำเป็นเราอีกแล้วสังขารวิญญาณเป็นเราหมดเลยความเป็นเราสังเกตดูมีแค่5ชนิดแค่นี้มีอย่างอื่นอีกไหมมีคนถามพระเจ้าบอกไม่มีแล้วนะมีแค่5ชนิดเนี่ยจำไว้ดีๆนะมาเรียนรู้ตรงนี้และมาปล่อยวางตรงเนี้ยไอ้ตัวที่เราจะปล่อยวางรู้จักหน้าตามันกันว่าเราจะปล่อยวางอะไรเรามาเรียนรู้อะไรและสิ่งเนี้ยมันแปรเปลี่ยนและมันแตกสลายนะไม่ได้อยู่ถาวรรูปก็ไม่ถาวรเวทนาก็ไม่ถาวรไม่มีใครสุขแช่ทั้งวันไม่มีใครทุกข์แช่ทั้งวันไม่มีใครอยู่กับสัญญาความจำได้หมายรู้ทั้งวันนะไม่มีใครอยู่กับความคิดปรุงแต่งทั้งวันเดี๋ยวดับเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวดับเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวกลับมารูปเดี๋ยวกลับไปมาอย่างนี้อยู่บนความไม่เที่ยงความแปรเปลี่ยนนี่เราต้องการมาเห็นหน้าตาสิ่งเหล่านี้นะพระองค์จึงถามว่าเธอมาอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่ออะไรหรือถามว่าภิกขุบวชเข้ามาในธรรมวินัยเนี่ยเพื่ออะไรบอกเนี่ยถ้าปริพพาชกถามเธออย่างนี้ให้ตอบว่าเราบวชมาเพื่อรอบรู้สิ่งทุกข์ถ้าก็ถามตอบว่าไอ้ทุกข์ของท่านคืออะไรให้ตอบว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์เราบวชมาเพื่อรอบรู้ซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งเป็นทุกข์นั้นนะนี่ให้ตอบเขาอย่างนี้เนี่ยคือการเรียนรู้เราจะได้รู้ว่าเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมมาทำอะไรกันนะจะมารอบรู้อะไรมารอบรู้กองทุกข์ไอ้ทุกข์มันคืออะไรนะ
อันนี้กองทุกข์เนี่ยมันมีลักษณะยังไงมันมีลักษณะคือพระเจ้าบอกมันมีสมุทัยคือเกิดมีนิโรธคือดับแล้วก็นั่งตรวจนี่นั่งรู้ลมหายใจรู้ลมเข้าหลุดไปปุ๊บสัญญาความจำได้หมายรู้ไปคิดเรื่องอดีตแล้วปุ๊บอะไรดับลมดับนามเกิดเพลินไปสักพักหนึ่งดึงมาลมหายใจนามดับรูปเกิดใครเห็นอย่างเนี้ยอยู่เรื่อยๆพระเจ้าบอกคนนั้นกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้แค่นั้นเองนะเดี๋ยวนามเกิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวรูปก็เกิดรู้ลมเดี๋ยวรูปดับนามเกิดนามดับจะเป็นอยู่อย่างนี้ใครเห็นแค่นี้พระเจ้าบอกพอแล้วนะไม่มีสิ่งใดๆที่อริยสาวกผู้นั้นจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ทำแค่นี้จนเป็นพระอรหันต์หลุดพ้นไปเลยนะมรรควิธีนี้เห็นแค่นี้เดินมรรคไปเรื่อยๆจนถึงพระอรหันต์ นะเดินบนเส้นทางเดียวเนี่ยซ้ำๆเนี่ยไปเรื่อยๆถูกเส้นทางแล้วเนี่ยนะตรัสไว้ในเรื่องกัปพลีกาลาหารเรื่องอาหารสี่นะคือข้อสุดท้ายข้อที่สี่คือวิญญาณอาหารอันอริยสาวกกำหนดรู้ได้แล้วเนี่ยนะนามรูปจะเป็นสิ่งที่อริยสาวกกำหนดรู้ได้แล้วด้วยนะเขาจะกำหนดรู้การเกิดดับของนามรูปได้ว่าอ๋อนี่นามเกิดนามดับรูปเกิดรูปดับทำแค่นี้นะในอาหารสี่อย่างที่ไปได้ถึงพระอรหันต์ก็คือเช่นกำหนดผัสสะสัมผัสแต่ละครั้งสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสแล้วให้สังเกตว่าอะไรจะตามมาเวทนาจะตามมาเห็นใครทำอะไรไม่พอใจเห็นใครทำอะไรไม่ดีปุ๊บไม่พอใจเห็นใครทำนี้ปุ๊บพอใจพอใจไม่พอใจฟังเสียงนินทามาไม่พอใจฟังเสียงสรรเสริญพอใจนะทุกอายตนะจะเกิดตลอดเลย ใครสังเกตผัสสะจะกำหนดรู้เวทนาสามได้สุขทุกข์อทุกขมสุขใครเห็นเวทนาสามเกิดดับพุทธเจ้าบอกทำแค่นี้ไปยันพระอรหันต์ได้เลยนะก็ตรัสเหมือนกันว่าไม่มีสิ่งใดๆที่อริยสาวกผู้นั้นจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ทำแค่นี้อีกอันมโนสัญเจตนาอาหารคือมโนสัญเจตนาอาหารทางใจเนี่ยใจเข้าไปจับยึดสัญญาสังขารความคิดปรุงปุ๊บพระเจ้าบอกเธอจะเห็นตัณหาสามคือความอยากนะเมื่อเห็นตัณหาสามความอยากนะความอยากในรูปเสียงกลิ่นรสความอยากในการที่จิตไปสร้างภพนะและวิภวตัณหานะเห็นสามอย่างนี้พระเจ้าก็บอกทำแค่นี้ไปยันพระอรหันต์เลยจับอันใดอันหนึ่งก็ได้ถ้าโยมเดินบนเส้นทางไหนที่มันตรงมันถูกมันควรแล้วเนี่ยก็เดินบนเส้นทางนั้นไปนะ ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรนะถ้าปรับเปลี่ยนก็ให้ปรับเปลี่ยนในกรอบที่ตรงกับพระผู้มีพระภาคเจ้าบัญญัติอย่าไปเปลี่ยนในสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้บัญญัติแล้วกันนะเหมือนสติปัฏฐานสี่เนี่ยพระเจ้าบอกตั้งจิตไว้ในกายเวทนาจิตธรรมได้หมด เรียกว่าเป็นที่เที่ยวของจิตจิตเที่ยวไปในสี่ที่นี้ไม่ผิดนะให้เที่ยวไปในกายอยู่กับกายเที่ยวไปในเวทนานะในจิตในธรรมในธรรมก็คือเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนในจิตก็คือรู้ว่าจิตกำลังรู้ลมหายใจอยู่หรือในเวทนานุปัสสนาสิบฐานก็คือเห็นปิติเห็นสุขเห็นจิตตสังขารการปรุงแต่งของจิตแล้วทำจิตตสังขารให้ระงับเป็นผู้อยู่อุเบกขานะดำรงจิตไว้อย่างนี้แล้วก็โยงมาถึงว่าเรานั่งปฏิบัติอย่างนี้นะเราเห็นอะไรบ้างนะเห็นในสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราเห็นนะรู้จักขันธ์ห้าการทำงานของมันรู้จักลักษณะของมันว่ามันเกิดมันดับสมุทัยนิโรธเกิดดับเกิดดับเห็นเกิดดับเกิดดับเรื่อยๆมีประโยชน์อะไร
ก็จะรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอนัตตาคือตัวตนมันมีขึ้นมาแล้วก็หายไปเดี๋ยวมีขึ้นมาแล้วก็หายไปมีขึ้นมาแล้วก็หายไปเนี่ยอันเนี้ยเรียกอนัตตาดูตัวอย่างพระเจ้าบอกภิกษุทั้งหลายรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าข้าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้าสิ่งใดเป็นทุกข์นะสิ่งนั้นเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาควรแล้วหรือที่จะเห็นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรานะไม่ควรพระเจ้าค่ะเพราะอะไรเพราะเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แตกสลายเป็นอนัตตาสลายไปแล้วเราสังเกตเห็นสิ่งเหล่านั้นแตกสลายแสดงว่าเรากับมันเป็นคนละตัวกันเราไม่ได้แตกสลายไปตามมันนะถ้าเราแตกไปพร้อมกับมันเราก็ไม่เห็นมันนะโยมเห็นสัตว์ตัวหนึ่งถูกลากมาเผาเหลือแต่ขี้เถ้าเราไม่ได้เป็นสิ่งนั้นแหละเพราะถ้าเราเป็นสัตว์ตัวนั้นเราก็ต้องตายไปพร้อมกันผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตจะเป็นคนละตัวกันนะนี่คือหลักที่พระเจ้าบอกให้เรามองเห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับเห็นอยู่อย่างนี้ทนเห็นอยู่แสนครั้งล้านครั้งกี่ครั้งก็ตามอินทรีย์แต่ละคนบางคนเห็นทีเดียวเข้าใจจิตหลุดพ้นไปเลยนะบางคนต้องเห็นย้ำเห็นย้ำเห็นย้ำเข้าไปกว่าจะเข้าใจแจ่มแจ้งกว่าจะกระจ่างนะทำซ้ำอย่างเดิมไม่ต้องทำอะไรแปลกประหลาดไปกว่านี้ละนะและตัวนี้การเห็นตรงนี้เป็นการถอนอุปทานปฏิปทาเป็นปฏิปทาให้ถึงการดับไม่เหลือแห่งสักกายะความมีตัวตนเมื่อเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจะเกิดปัญญาว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเราณเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราปัญญาตรงนี้จะเกิดขึ้นนะปัญญาตรงนี้เนตังมะมะเนโสมัสสมิณเมโสอัตตาพระองค์เรียกว่าปฏิปทาให้ถึงการดับไม่เหลือแห่งสักกายะสักกายะสักกายันตะคือความถือว่าตัวตนสิ่งนั้นเป็นตัวตน คนเห็นความดับเรื่อยๆผู้เจ้าบอกทิฏฐิว่าอัตถิตาคือตัวตนเนี่ยมีเที่ยงแท้แน่นอนจะหมดไปเพราะเห็นซึ่งความดับแห่งสรรพสิ่งดับไม่มีอะไรที่ไม่ดับเลยในโลกธาตุนี้ทั้งรูปทั้งนามส่วนใครเห็นสมุทัยการเกิดเดี๋ยวเกิดอีกแล้วเดี๋ยวเกิดอีกแล้วเดี๋ยวเกิดทิฏฐิสุดโต่งอีกข้างหนึ่งคือนัตถิตาหรือความขาดศูนย์จะหมดไปสุดโต่งของความเห็นของสัตว์นั้นเนี่ยจะหมดไปจะเข้าสู่มัชฌิมาปฏิปทานะคือเข้าสู่ปฏิจจสุบาทนะว่าเหตุเกิดทุกสิ่งทุกอย่างสรรพสิ่งในโลกมีเหตุเกิดและมีความดับก็จะไล่เหตุเกิดนะตั้งแต่อวิชชามาเลยนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานอย่างเมื่อสักครู่แล้วก็ไล่ความดับนะถ้าอะไรดับอะไรจะดับไล่มาจนกระทั่งความตายดับได้เพราะเราดับชาติได้ดังนั้นถ้าเราดับชาติคือการเกิดได้ความตายจะไม่มีและความเกิดของอะไรความเกิดของเนี้ยจิตไปสร้างการเกิดปุ๊บดับสร้างการเกิดปุ๊บเราดับมันแค่นั้นเองดับในความรู้สึกในความรู้แค่นี้เกิดปุ๊บดับเกิดปุ๊บดับนะแทนที่จะปล่อยเกิดปุ๊บแช่ไปแล้วดับปล่อยเกิดปุ๊บแช่ไปแล้วก็ดับอันนี้รู้ตัวช้าอันนี้ไอ้แช่ไปเนี่ยคือเพลินเนี่ยหรือจิตมีสัญโยคะผูกติดกับอารมณ์เนี่ยใครจะนานแค่ไหนกันนั้นนะ2-3 นาที5 นาที10 นาทีเป็นชั่วโมงหรือหลับไปเลยนั่งสมาธิหลับยาวไปเลยอีกชั่วโมงค่อยตื่นนะไม่เท่ากันแต่ถ้าใครหลุดไปพัวกระพริบตาเดียว กลับมาได้พระเจ้าชมว่านี่อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเนี่ยใช้ตรงนี้เป็นเครื่องวัดกำลังในการภาวนาโยมภาวนามา10 20 30 ปีจิตหลุดไปกลับได้เร็วไหมนะ
ถ้ายังไม่เร็วยังใช้ไม่ได้นะต้องให้เร็วแต่วัดแค่ว่าเราเร็วขึ้นกว่าเดิมก็โอเคแล้วนะเดี๋ยวจะตั้งเป้าว่ากระพริบตาเดียวทุกคนนี่โอ้โหเดี๋ยวท้อใจก่อนไม่ใช่ง่ายนะทำกันทั้งปีนะทั้งชาตินะ10-20 ปีคิดมันไปเลย100 ปีนะให้เวลามันไปนะจะได้ไม่ท้อนะเพราะว่าสังสารวัฏนี่ยาวไกลนะ สังสารวัฏนี่ยาวไกลมาก การกระทำกรรมของเราแค่100 ปีจากการเกิดมาในภพชาตินี้ ที่เพื่อการสร้างกรรมในสังสารวัฏนี่ถือว่าจิตเดียวนะดังนั้นไม่ต้องไปกังวลโอ้ทำโน่นทำนี่อะไรไม่ดีมากกว่านั้นอีกเยอะนะน้ำตาที่ร้องไห้มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้ง4พระเจ้าบอกเราเกิดตายมาแล้วทำกรรมกันมาเคยทำความผิดถูกเข้าไปฆ่าตัดคอเนี่ยเลือดที่ไหลออกจากคอเธอก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้ง4นะสัตว์ทั้งหลายทำกรรมดีกรรมชั่วกันมาตลอดกาลช้านานพวกเราก็เคยเกิดกันมาแล้วทั้งคนจนคนรวยคนพิการทั้งผู้หญิงผู้ชายเคยเกิดมาหมดพระเจ้าบอกพวกเราทั้งหลายเคยเป็นพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชายเป็นพ่อเป็นแม่เป็นคนพิการมาแล้วตลอดกาลยาวนานเป็นคนรวยมาแล้วตลอดกาลยาวนานจนมาแล้วตลอดกาลยาวนานทุกคนเคยเกิดเป็นเปรตวิสัยเป็นสัตว์นรกเป็นเดรัจฉานทุกข์ยากลำบากกันมาตอนนี้โชคดีได้อัตภาพเป็นมนุษย์นะเต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่แล้วนะก็อย่าปล่อยให้อัตภาพตรงนี้สูญเปล่าไปโดยที่ไม่ได้สั่งสมสุตตะในคำของตถาคตนะไม่รู้พรุ่งนี้จะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอย่าประมาทไม่ได้นะนั้นเวลาบุคคลมันระลึกถึงความตายเรื่อยๆเนี่ยพระเจ้าบอกเขาจะเป็นผู้ไม่ประมาทนะก็จะเริ่มไม่ประมาทแล้วใครผ่านความตายมาบ่อยๆก็จะเริ่มรู้โอ้โหคนเรามันตายง่ายเนาะเนี่ยนะปุ๊บปั๊บมันก็ตายไอ้ที่คิดจินตนาการไปศูนย์ดับหมดเลยมันไม่มีอะไรความรู้ความสามารถที่ตามมาก็จบ สิ่งที่จะตามไปได้ก็เนี่ยนะที่จะก่อให้เกิดประโยชน์กับพวกเราก็คือสุตตะของพระผู้มีพระภาคเจ้านะซึ่งพระองค์บอกถ้าเราสั่งสมสุตตะมากๆเนี่ยจะเปรียบเหมือนเป็นอาวุธและถ้าสามารถฟังเนืองๆฟังบ่อยๆซีดีหนังสือเราอ่านไปฟังเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิพระตถาคตยืนยันว่าแม้เธอจะมีสติหลงลืมทำกาละขาดสติเวลาตายก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดาเธอจะบรรลุธรรมดีตรงนี้ดีตรงบรรลุธรรมถ้าไปเกิดเป็นเทวดาเปล่าๆก็ไม่มีอะไรนะถ้าบรรลุธรรมขั้นต่ำสุดโสดาบันนะโสดาบันแย่ที่สุดก็เกิดอีก7 คราวนะไม่มีภพที่8ของโสดาบันอีก7 คราวรวมกับเทวดาอีก1รวมกับชาติที่สั่งสมสุตตะให้คล่องปากขึ้นใจอีก9 ครั้งนะได้เป็นพระอรหันต์นะก็คุ้มค่านะคุ้มค่าดังนั้นเสพครบธรรมะพระศาสดาทรงจำให้ได้นะฟังบ่อยๆเราฟังเพลงอะไรบ่อยๆเราจงร้องตามได้เลยใช่ไหมเหมือนกันนะเปิดฟังพุทธวจนะบ่อยๆเดี๋ยวก็จำได้พอจำได้ก็เริ่มเชื่อมโยงกันได้แล้วเพราะพระองค์บอกว่าการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรมยังจะใคร่ครวญทำได้มันต้องจำได้ก่อนไม่งั้นจะเอาอะไรในหัวไปใคร่ครวญนะหลักเดียวกัน ทีนี้พระองค์ยังบอกเหตุผลในการที่ไปบรรลุธรรมในภพเทวดาไว้ด้วย
ว่าหนึ่งเวลาโยมไปเกิดใหม่ในภพเทวดาตัวเทวดานั้นจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองนี่อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองเนี่ยจะไปได้ยินภิกษุผู้มีฤทธิ์ซึ่งขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทอย่างที่สามเขาจะไปได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเองแล้วก็ระลึกได้อีกทีอย่างที่สี่เนี่ยพวกเทพบริษัทที่เกิดก่อนจะมาเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลังถึงธรรมะเนี่ยเขาระลึกได้ก็จะบรรลุธรรมนี่คือลักษณะการบรรลุธรรมของเทวดาที่พระเจ้าบอกสติเขาเกิดช้าก็จริง แต่เมื่อได้ยินได้ฟังธรรมซ้ำอีกทีปุ๊บเนี่ยการบรรลุธรรมจะเกิดขึ้นได้ในเร็วพลันนะนี่เป็นคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งของเทวดาเหมือนกันนะพระเจ้า ตรัสบอกเนี่ยจะมีเหตุผลหมดนะ ก็เสพก็ไปก่อนฟังบ่อยๆนะเข้าใจไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะยังไม่เข้าใจท่องไปก่อนจำให้ได้ก่อนเดี๋ยวหน้าวันหนึ่งเนี่ยเหตุการณ์ในจิตมันเกิดขึ้นเนี่ยนะเราจะเข้าใจธรรมะพระเจ้าขึ้นมาในใจอ๋อนี่ความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทานเพราะเราเพลินในการคิดนี่เนี่ยเราจับยึดมันแล้วทุกข์มันเลยเกิดขึ้นนะเราก็จะปล่อยได้นะจะระลึกขึ้นมาได้ ติดอาวุธให้กับตนเองนะคือสุตตะ ศรัทธาศีลจาคะปัญญาสี่อย่างเนี่ยถ้าไม่มีสุตตะนะก็จะได้สิ่งอันน่าปรารถนาในปัจจุบันอยู่แต่ถ้ามีสุตตะไปด้วยศรัทธาศีลสุตตะเข้าไปจาคะปัญญาพวกนี้ไปได้ยันพระลานเลยนะสุตตะนี้สำคัญมากพระองค์ก็รับรองเฉพาะสุตตะของพระองค์เท่านั้นพระองค์บอกกับสุภัททะเนี่ยตั้งแต่บวชมา51 ปีเนี่ยช่วงจะปรินิพพานแล้วทำเป็นเครื่องตรัสรู้เนี่ยในธรรมวินัยอื่นพระองค์มองไม่เห็นนะตั้งแต่ราตรีตรัสรู้ถึงราตรีปรินิพพานเนี่ยพระองค์มองไม่เห็นว่าจะมีธรรมะของสมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นธรรมเครื่องตรัสรู้เพราะสุภัททะมาถามว่ามีสมณะที่1 2 3 4ไหมนะมีพระอรหันต์ไหมในธรรมวินัยอื่นคำสอนอื่นเนี่ยพระเจ้าคงมองไม่เห็นนะวาทะพร่ำสอนของสมณพราหมณ์เราอื่นเนี่ยนะวาทะเครื่องสอนของเขาว่างจากสมณะนะของกลุ่มนั้นเนี่ยไม่มีนะเพราะฉะนั้นให้มีความมั่นใจโสดาบันจะมั่นใจเลยว่าเส้นทางเนี่ยคือมรรคมีองค์ 8อรหันตสัมมาสัมพุทธะเท่านั้นจึงไม่ใช่ฐานะที่พระโสดาบันจะเวียนไปนับถือศาสดาอื่นนี่เป็นหนึ่งในคุณสมบัติพระโสดาบันอีกอย่างหนึ่งนะจะไม่เวียนไปนับถือศาสดาอื่นจะไม่แสวงหาเขตบุญภายนอกนะทักขิเรยบุคคลภายนอกจากศาสนานี้นะเขาไม่วิ่งหาว่าอะไรเป็นบุญภายนอกจากธรรมวินัยนี้ละเชื่อกรรมไม่เชื่อมงคลนะดวงดาวเป็นมงคลตัวเลขเป็นมงคลนะสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นมงคลก็จะเปลี่ยนความเชื่อแล้วหมดราคาโสดาบันจะเชื่อเรื่องของกรรมละกรรมเป็นตัวให้ผลสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามน้ำมนต์เครื่องรางของขลังตัวเลขดวงดาวนะการบนบานสารกล่าวหมดราคานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นโน่นนี่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์สวนศักดิ์สิทธิ์เชือกได้ศักดิ์สิทธิ์สายสิญจน์นะตะกุดอะไรหมดราคานั้นเพียงแต่เราวางความเชื่อที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ผิดเก่าๆออกไปที่ไม่ใช่คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระศาสดาของเรานะก็เรียกว่าเราเริ่มอย่างลงมั่นกับองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าเชื่อแล้วพระองค์สอนถูกไม่ผิดแน่นอนความอย่างลงมั่นอย่างนี้จะมีในโสดาบันบุคคลนะดังนั้นแลกกับความเชื่อผิดกับความเป็นโสดาบันเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยนะโสดาบันประเสริฐกว่าเยอะนะนั้นถ้าเราจะไปยึดถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นนู่นนี่ว่าโดนบันดาลสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้มันเป็นมิจฉาทิฏฐิที่จะขวางกั้นการเข้าถึงความเป็นโสดาบันของเรามิจฉาทิฏฐิตรงนี้พระองค์เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิว่าสุขทุกข์หรือกรรมเนี่ยเกิดจากผู้อื่นบันดาลมีอะไรบันดาลให้คนนี้เจ็บป่วยคนนี้เป็นนั่นเป็นนี่นะสำเร็จประโยชน์ได้ชื่อเสียงตำแหน่งเกียรติยศนะหมดทุกโรคภัยไข้เจ็บไม่ใช่พระเจ้าบอกเป็นเพราะกรรมนะนี่เป็นมิจฉาทิฏฐิ4อย่างที่โสดาบันต้องละได้นะสุขทุกข์และกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลสุขทุกข์และกรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลสุขทุกข์และกรรมไม่ได้เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นสุขทุกข์และกรรมไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุไม่ได้เกิดจากผู้อื่นนะพออาจจะพอเข้าใจพอไม่ได้เกิดจากตนเองเริ่มงงแล้วตัวเราไม่ใช่ตัวเราเหรอตัวเราไม่ได้สร้างกรรมเหรอถ้าย้อนไปปฏิจจสุบาทที่อธิบายนะอายตนะเกิดผัสสะผัสสะเกิดเวทนาเวทนาเกิดตัณหาพระเจ้าให้มองเป็นธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้นเท่านั้นไม่มีของใครมีคนถามพระเจ้าผัสสะเป็นของใครพระเจ้าบอกเธอถามผิดนะคำถามที่ถูกต้องถามว่าผัสสะเกิดจากอะไรผัสสะไม่มีของใครลูกตาเป็นของเธอนะหูเป็นของเธอแล้วเอาหูมาวางสับเป็นชิ้นๆก็เป็นธาตุดินธาตุน้ำไฟลมตัดแขนขามาทีละชิ้นก็ไม่มีของใครแล้วนะนั้นสัตว์ทั้งหลายกำลังยึดถือผิดเข้าใจผิดเนี่ยสำคัญมั่นหมายในดินว่าดินของเราดินมันก็เป็นดินนะมันไม่ใช่ของใครสำคัญมั่นหมายในน้ำว่าเป็นเราเราต้องเข้าใจถูกว่าดินรู้จักดินโดยความเป็นดินรู้จักน้ำโดยความเป็นน้ำรู้จักไฟโดยความเป็นไฟรู้จักลมโดยความเป็นลมนะ มันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติดังนั้นสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากตนเองบันดาลจึงไม่มีนะนี่เหตุผลของพระศาสดานั้นก็ถามไล่ไปหมดนะไล่มาทุกไล่สายปฏิจจ์ไปเลยผัสสะเป็นของใครเวทนาเป็นของใครสุขทุกข์เนี่ยเป็นของใครสัตว์ทั้งหลายที่ฉันสุขฉันทุกข์เนี่ยเป็นของฉันพระเจ้าบอกไม่มีถามผิดต้องถามว่าสุขทุกข์เกิดจากอะไรนะคำตอบที่ถูกต้องคือเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนานี่เห็นนะธรรมชาติหนึ่งอาศัยการเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป เนี่ยถึงบอกต้องจำให้ได้ก่อนท่องสายปฏิจจ์ให้ได้ท่องกฎอิทัปปิยตาให้ได้จำขันธ์ห้าให้ได้จำอายตนะหกให้ได้เดี๋ยวมันเชื่อมกันเองแล้วเรานั่งสมาธิไปดูจิตไปทำงานปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวก็เข้าใจนะไม่นานหรอกมิจฉาทิฏฐิแบบต่างๆก็จะหมดไปเองค่อยๆจางคลายไปหมดไปนะมีใครจะเพิ่มเติมอะไรไหมเช่นขอการพระอาจารย์ครับขออนุญาตทำ3ประการที่ประกอบด้วยเวทนาสัญญาวิตกเหตุใดพระตถาคตจึงถือว่าเป็นศิวจันทร์ของพระองค์ครับก็เพราะว่าเป็นการเข้าไปเห็นสัจจะความจริงอริยสัจสี่นั่นเองนะของตัวขันธ์ทั้งห้าที่สัตว์ทั้งหลายยึดถืออยู่นั้นเมื่อเราเห็นเวทนาสัญญาวิตกแล้วเนี่ยที่สุดก็จะเห็นตัววิญญาณอยู่ดีเพราะวิญญาณเป็นผู้เข้าไปรู้ธรรมทั้ง3นี้นะอย่างนี้ก็จะเห็นเชื่อมรับกันไปหมดอย่างนี้ก็จะสามารถหลุดพ้นจากกองทุกข์ได้ดังนั้นการเห็นตรงนี้เกิดดับเนี่ยก็คือเห็นอริยสัจสี่นั่นเองซึ่งผู้เห็นอริยสัจสี่เนี่ยก็จะถอนอุปทานจากสิ่งที่ติดยึดมาได้
พระองค์จึงเทียบกับพระนนท์ว่าโอ้ปาฏิหาริย์ที่นั่งคุยกันมาเนี่ยไม่มีอะไรนะสัตว์ทั้งหลายก็ยังเกิดแก่เจ็บตายได้ปาฏิหาริย์ได้อะไรต่ออะไรก็ตามนะนั้นสิ่งที่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ความประเสริฐอะไรต่ออะไรเนี่ยมันแก่เจ็บตายหมดนะอย่างนี้พวกเราที่ใครยังยึดถือเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ก็เนี่ยลองถามฉายาเดิมจ่าพลปู่ทวดเนี่ยนะเลิกทำมา30 ปีซื้อขายผ้าเครื่องนะพอฟังพุทธวจนะแล้วก็เลิกดีกว่านะเพราะนั้นใครที่ยังมีน้อยๆไม่เป็นพันเป็นหมื่นองค์อย่างนี้ก็นะเลิกได้ง่ายกว่ามั้งนะนี่มีเยอะแยะยังเลิกเลยทำเป็นอาชีพเลยนะก็ อยากให้พวกเราเข้าสู่สัมมาทิฏฐิกันสิ่งเหล่านี้ขวางกั้นการเข้าถึงมรรคผลนิพพานแล้วถ้าเดรัจฉานวิชาซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิเรายังไม่เลิกเนี่ยพระเจ้าบอกคติที่ไปของผู้มีมิจฉาทิฏฐิ2 อย่างคือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉานนะก็ถ้าพระศาสดาเราเชื่อว่าพระองค์เป็นสัพพัญญูจริงเป็นผู้ประเสริฐจริงบัญญัติออกอะไรออกมาแล้วไม่ผิดพลาดมันมีความเสี่ยงมากที่เราจะไปเกิดในที่เหล่านั้นเพราะความเชื่อของเรานำพาไปเองนะเมื่อมีความเชื่อเหล่านั้นเนี่ยนะอนุสัยความเคยชินการปรุงแต่งต่างๆมันก็จะเป็นการปรุงแต่งไปในทางที่เป็นอกุศลนะนั้นมันก็จะวนเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิ4 อย่างนะที่พระโสดาบันต้องละให้ได้ความยึดถือนะสุขทุกข์และกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลแล้วตกลงแล้วมันเกิดจากอะไรพระองค์บอกว่าผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรมผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ไม่จริงสมณะพราหมณ์และผู้รู้ใดๆที่กล่าวตามก็จะไม่ปล่อยเป็นผู้ที่ควรถูกตำหนิไปด้วยนะใครไปพูดตามใครมากล่าวตามก็จะไม่ถูกตำหนิผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรมทุกผัสสะที่เราเห็นได้ยินได้กลิ่นกรรมเกิดตลอดเลยและสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวส่งผลให้สัตว์เป็นไปตามกรรมของเขาสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นสืบไปแต่มีวิธีดับไม่เหลือแห่งกรรมดับมันได้ด้วยอริยอัตถังคิกมรรคมรรคมีองค์8นะเป็นวิธีเดียวในการที่จะเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมนะวิธีอื่นไม่ต้องไปคิดเลยนะ